สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการแทรกเสียงในโปรแกรม PowerPoint กันนะคะอันดับแรกค่ะเราก็เริ่มที่เปิดโปรแกรมแล้วก็เลื่อนค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบใน PowerPoint นะคะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะที่เราชอบก็เลือกแบบนี้แล้วก็สร้างค่ะแล้วค่ะอันนี้นะคะก็เป็นหน้าโปรแกรมของ PowerPoint แล้วนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาแทรกเสียงกันอันดับแรกนะคะวันนี้ที่จะเลือกที่จะแทรกเสียงนะคะจะเป็นเสียงเพลงค่ะวันนี้จะเป็นการแทรกเสียงเพลงนะคะอันดับแรกค่ะแล้วก็ไปที่ตัวแทรกนะคะแล้วก็เลือกคำว่าเสียงตัวนี้นะคะที่เราจะแทรกกันค่ะแล้วก็มาแทรกรูปภาพก่อนนะคะเพื่อให้เรารู้นะคะว่าเสียงที่เราจะแทรกเนี่ยเป็นเพลงของใครก็ได้มาแล้วนะคะก็ปรับขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะแล้วก็สร้างกล่องขึ้นมาค่ะเพื่อเขียนข้อความนะคะแล้วก็เขียนชื่อเพลงไปค่ะเพื่อให้คนที่เปิดเข้ามานะคะหรือว่าเราไปนำเสนอใครเนี่ยเขาจะได้รู้นะคะว่าเสียงที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยเป็นเสียงอะไรหรือว่าเป็นเพลงอะไรค่ะอันนี้ถ้าเราไม่รู้ชื่อศิลปินนะคะเราก็สามารถไปก๊อปได้ค่ะก็เปลี่ยนตัวอักษรนะคะให้ดูสวยงามแล้วก็ให้คนอ่านได้ง่ายๆนะคะตัวนี้แล้วกันเอาละค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาแทรกเสียงกันไปที่แทรกค่ะแล้วก็เลือกที่เสียงนะคะคลิกเข้าไปค่ะมันก็จะขึ้นนะคะอันแรกนะคะจะเป็นเสียงออนไลน์เสียงออนไลน์นี่นะคะก็คือเราสามารถไปก๊อปลิงก์จากเว็บเพจต่างๆนะคะที่เป็นเสียงเอามาใส่ได้อันที่สองนะคะคือเสียงบน PC ของฉันนะคะก็คือเสียงที่เรามีอยู่แล้วในเครื่องแล้วก็บันทึกเสียงนี้คือเป็นการบันทึกเสียงใหม่นะคะเราก็จะเลือกเสียงบน PC ของฉันและเราก็เลือกเพลงที่เราทำไว้นะคะอยู่ไหนคลิกที่เสียงที่เราจะเลือกมาแทรกนะคะแล้วก็กดแทรกมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะแล้วก็เลือกตำแหน่งให้สวยงามเสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะแถบนี้นะคะก็จะเป็นการตกแต่งค่ะนี่
ระดับเสียงนะคะจะมีแบบเบาปานกลางดังหรือก็ปิดเสียงเลยและอันนี้นะคะการเริ่มเล่นเสียงนะคะก็จะมีแบบอัตโนมัติแล้วก็เมื่อเราคลิกค่ะเอาละค่ะทีนี้นะคะเราก็ลองกดเล่นดูในนี้นะคะว่าเล่นหรือเปล่านี่นะคะก็เล่นแล้วทีนี้เราจะมาลองเปิดการนำเสนอสไลด์ดูนะคะว่าในสไลด์เนี่ยมันจะเล่นหรือเปล่าแล้วก็คลิกเอาละค่ะอันนี้นะคะก็เป็นการแทรกเสียงนะคะในโปรแกรม PowerPoint ค่ะแค่นี้นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ